ฝึกนกฟินช์7สีคอแบ็กวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะมาฝึกเจ้านกน้อย4ตัวคอแบ็กกันมาดูว่าจะทำได้ไหมมาเริ่มกันที่น้องตัวแรกเลยทำได้ผ่านฉลุยลงจอดได้เป๊ะมากเรียกมาหากันได้ง่ายแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลกันสักหน่อยมาต่อกันที่คนที่2น้องสีน้ำเก่งไม่แพ้กันเลยครับบินมาหาอย่างไวเลยตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว2หน่วยบินมาดูหน่วยบินที่3กันครับลงจอดได้อย่างแม่นยำไม่แพ้กันเลยครับสมแล้วที่ฝึกกันมาหลายวันต่อไปมาดูหน่วยบินสุดท้ายกันครับลงจอดได้อย่างแม่นยำไม่มีพลาดเลยสักนิดอันนี้ก็เป็นการฝึกก่อนที่น้องจะย้ายบ้านไปหาผู้ปกครองใหม่กันนะครับจะได้เชื่อง